สวัสดีครับผมเป็นชินดวงครับเย้วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นเบสนะครับเพลงกอดหมอนนะครับของพี่วงพอดนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูกันเลยเย้วครับผมสำหรับเพลงกอดหมอนของวงพอดนะครับเพลงนี้อยู่ในคีย์ C นะครับเพลงนี้ก็จะมีการเล่นที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูก่อนครับเดี๋ยวคราวนี้ครับเริ่มแรกเล่นด้วยที่สาย3ช่องที่3แล้วก็พอแล้วก็เป็นสาย4ช่องที่5ช่องที่3ครับจังหวะมันจะแบบว่าเหมือนวิ่งเวียงนิดนึงครับแล้วก็กลับมาที่สาย3ช่องที่3แล้วก็จะไปสาย3ช่องที่5ช่องที่7ครับช้าๆนะครับเป็นลายที่มันโผล่ขึ้นมาครับแล้วก็เหมือนเดิมครับอีกรอบหนึ่งต่อมาสาย4ช่องที่5ครับอันนี้เล่นตามเสียงกระเดื่องกองครับตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็เล่นเหมือนเดิมอันนี้เดี๋ยวผมลองเล่นช้าๆให้ดูนะครับประมาณนี้เราไปฝึกกันดูนะครับอันนั้นนะครับผมหวังว่าน่าจะเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่กำลังสนใจอยากหัดเล่นเพลงนี้อยู่แล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ